มาดูเรื่องของสภาพอากาศกันบ้าง นะคะอย่างที่ทราบกันดีว่าตอนนี้สภาพอากาศหลายพื้นที่ค่อนข้างที่จะแปรปรวนนะคะมีพายุฤดูร้อนรวมถึงว่ามีฝนตกด้วยแล้วก็บางที่เนี่ยอากาศค่อนข้างที่จะร้อนเลยทีเดียวนะคะในช่วงนี้ค่ะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะยังคงประสบกับภัยพายุจากฝนและลมกระโชกแรงสร้างความเสียหายเป็นบริเวณกว้างค่ะนายสุรพลแสวงศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีพร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่สำรวจความเสียหายบ้านเรือนของประชาชนในอำเภอวัดเพลงที่ได้รับความเสียหายจากการที่พายุฝนและลมกระโชกแรงทำให้เสาไฟฟ้าและต้นไม้บนถนนสายราชบุรีวัดเพลงล้มทับบ้านเรือนและสิ่งปลูกสร้างนอกจากนี้นะคะยังทำให้ไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้างทางผู้ว่าราชการจังหวัดจึงให้ทั้งทหารพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเร่งซ่อมแซมบ้านเรือนโดยเร็วทั้งนี้นะคะจากการสำรวจเบื้องต้นของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพบว่าอำเภอวัดเพลงมีพื้นที่ได้รับผลกระทบ23ตำบลประชาชนได้รับความเดือดร้อน49ครัวเรือนส่วนที่จังหวัดอ่างทองนะคะต้นไม้ริมถนนสายอ่างทองสิงห์บุรีในตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองหักพาดสายไฟฟ้าเกือบ2กิโลเมตรค่ะทำให้เกิดไฟฟ้าดับหลายพื้นที่ด้วยกันเจ้าหน้าที่ต้องเร่งแก้ปัญหาเพื่อป้องกันความเสียหายซึ่งนอกจากไฟฟ้าดับแล้วนะคะยังทำให้บ้านเรือนได้รับความเสียหาย44หลังใน5อำเภอด้วยกันค่ะขึ้นกันไปที่จังหวัดลำปางค่ะซึ่งตั้งแต่วันที่28เมษายนเป็นต้นมานะคะในช่วงเย็นอากาศจะแปรปรวนค่ะมีพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงทำให้บ้านเรือนรวมทั้งสถานที่ราชการและทรัพย์สินสาธารณะได้รับความเสียหายต้นไม้ป้ายโฆษณาและเสาไฟฟ้าแรงสูงหักโค่นหลายจุดโดยเฉพาะบนถนนผลโยธินขาขึ้นช่วงลำปางตากต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มขวางถนนกว่า20ต้นนะคะเจ้าหน้าที่ต้องเร่งเปิดเส้นทางจราจรค่ะส่วนบริเวณกิโลเมตรที่584ถึง585ที่บ้านวังพร้าวตำบลวังพร้าวอำเภอเกาะคาไฟฟ้าแรงสูงหักโค่นกว่า10ต้นด้วยกันค่ะสายไฟฟ้าแรงสูงขาดหลายจุดด้วยนะคะเจ้าหน้าที่ต้องตัดกระแสไฟฟ้าและเร่งซ่อมแซมเพื่อจ่ายไฟฟ้าให้ประชาชนโดยเร็วนอกจากนี้ยังมีบ้านเรือนได้รับความเสียหายกว่า50หลังค่ะขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยายังคงประกาศเตือนประชาชนบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางสุโขทัยพิษณุโลกอุตรดิตถ์เพชรบูรณ์ชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาหนองบัวลำพูบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาราชบุรีปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดให้ระวังอันตรายจากพายุลมแรงที่จะเกิดขึ้นนะคะโดยให้อยู่ห่างจากต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาและสิ่งก่อสร้างที่ไม่แข็งแรงค่ะ